สวัสดีครับผมแบ็คซินโดนท็อปเย้ yeah! วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนอินโทรนะครับเพลงโปเกมอนเมทัลโจนะครับของวง One Night Stand นะครับซึ่งมีคนอยากให้ผมสอนเยอะมากเลยนะครับวันนี้เป็นเพลงวงรุ่นพี่ผมเองนะครับแล้วก็ผมก็ชอบเพลงนี้เป็นการส่วนตัวก็เลย cover นะครับแล้วก็มีน้องๆดูกันเยอะนะครับก็เลยทำคลิปสอนเลยแล้วกันนะครับก็เพลงนี้ตั้งสาย E-flat นะครับทุกสายเลยแล้วก็ตั้งสายบนดรอปลงไปอีกเสียงหนึ่งนะครับเท่ากับสายบนเป็นโน้ต C sharp นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ตั้ง E flat หมดเลยนะครับตอนแรกก็จะเล่นเป็นแบบเมทัลเมทัลหน่อยนะครับเป็นสายเปล่าก่อนฮะอันแรกสุดแล้วก็นะจึนจึนเจอจึนจึนจึนเจิดนะครับก็อุดมีอุดสายเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสาย2ที่ช่อง6ช่อง5แล้วก็สาย3ที่ช่อง7แล้วก็กลับไปสาย2ที่ช่อง5นะครับแล้วก็กลับมาที่สาย3ช่องที่7 5 7นะครับจะเป็นนะครับแล้วก็อุดสายเดิมตอนนี้เป็นสาย2ที่ช่องที่8 6 5 6 8 6 5 6 5 6 8นะครับย้อนไปย้อนมา8 6 5 6 5 6 8ครับนะครับแล้วพอรอบ3เนี่ยเล่นเหมือนรอบแรกนะครับแล้วก็มารอบสุดท้ายใช้2นะครับใช้ช่อง8 6 8 6 5 6แล้วก็5 4 3นะครับ8 6 5 65,4,3 แล้วกัดปิ๊กตรงโน้ตสุดท้ายครับประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นแค่ตรงช่วงเมทัลก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นท่อนโจ๊ะนะครับเป็นท่อนแบบว่าเซิงๆหน่อยนะครับจะเป็นตอนแรกนะอันนี้สเกล A minor pentatonic เลยนะครับก็เล่นที่สาย1ช่องที่17นะแล้วก็สาย2ช่องที่18และ1018สาย1ช่อง17สาย2ช่องที่8แล้วก็1517นะครับแล้วก็มาสาย3ดัน1เสียงที่ช่อง17แล้วก็ดึงลงมาแล้วก็สาย4ช่องที่17แล้วก็15 17นะครับดูช้าๆนะครับขอรอบ2เปลี่ยนโน้ตนิดหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นเล่นแบบสาย4นะครับแต่ว่าเล่นที่สาย3นะครับโน้ตมันจะสลับกันนิดหนึ่งดูใหม่นะครับอันนี้จะมีแค่2ชุดนะครับแล้วก็ซ้ำเหมือนเดิมครับประมาณนี้นะครับในส่วนของอินโทรนะฮะเดี๋ยวผมลองเล่นทั้งดุนช้าๆให้ดูนะครับอ
ประมาณนี้นะครับในส่วนของอินโทรอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเผื่อมีใครอยากให้สอนท่อนไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้